กเป็นประเด็นเดือดที่นางเอกสุดฮอตชมพู่อารยาต้องออกโรงมาแก้ตัวออกมาเคลียร์คัดอีกจนได้เมื่อมีข่าวเมาส์สนั่นว่าหวานใจสุดเลิฟหนุ่มโน้ตวิสรุตเกิดมีปากเสียงทะเลาะกับน้องชายหนุ่มโน้ตวิเศษถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบกระจกรถแตกเลยทีเดียวโอ้ยไม่มีทางอะค่ะไม่มีทางเป็นไปได้คือคุณน็อตรักน้องมากรักโน้ตมากคือถ้าทะเลาะกันแบบมีปากเสียงนี่ยังแทบจะไม่มีเลยถ้าเขามีอะไรที่ต้องตักเตือนหรือว่าต้องอะไรกันนี้ก็จะพูดกันดีๆมีโทรไปถามเขาไหมครับมีข่าวมาก็ส่งไปให้ดูเขาก็ ไม่รู้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งในข่าวเห็นบอกมีทำรถทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นไปไม่ได้เพราะว่ารักรถมากคือคุณน็อตก็ค่อนข้างโตแล้วอะค่ะปีนี้ก็36แล้วอะค่ะก็ชมว่าเลยวัยคือขนองมาเยอะแล้วพอเคลียร์ข่าวแรงจบปุ๊บสาวชมก็ขอสวยเลิศขึ้นแท่นเป็นแบบโชว์นาฬิกาสุดหรูในงานแถลงข่าวเตรียมฉลองปีที่13ของมหกรรมนาฬิกาแห่งภูมิภาคเอเชียประจำปี2011ที่รวบรวมนาฬิกาสุดหรูกว่า180แบรนด์มาโชว์ที่เซ็นทรัลชิดลมในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งไฮไลท์งานนี้ก็สะกดทุกสายตากับนาฬิกาเรือนหรูฝั่งเพชรมูลค่ากว่า62ล้านบาทที่เจอจรัสบนข้อมือคุณหญิงแมงมุมแม้งานนี้สาวชมเลยรีบถ่อมตัวของชมจัดเบาๆค่ะ3 ล้านกว่าเบาๆค่ะก็สวยดีค่ะมีเล็งไว้ไหมยังไม่ได้เล็งเลยค่ะยังไม่ได้เล็งรู้สึกว่าที่เอามาโชว์ก็สวยดีนะคะปกติเป็นคนที่แบบสะสมนาฬิกาอยู่แล้วหรือเปล่าอย่าเรียกว่าสะสมเลยค่ะก็มีใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองเป็นแนวไหนหรอเพชรเยอะก็มีทั้งแบบมีเพชรบ้างไม่มีเพชรบ้างแล้วแต่โอกาสอะค่ะมีทั้งแบบสปอร์ตอะไรเงี้ยก็มีผู้หญิงก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนาฬิกาก็คือขอให้มันบอกเวลาได้ก็สำหรับชมสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเวลาแหละ